พัทยาสัญญาณจราจรข้ามถนนใหม่เมืองสวยปลอดภัยใส่ใจทุกการข้ามถนนพัทยาปรับโฉมสัญญาณไฟคนข้ามถนนแบบใหม่ชัดเจนทันสมัยและปลอดภัยกว่าเดิมกฎหมายใหม่เริ่มใช้แล้วไม่หยุดให้คนข้ามทางม้าลายมีโทษปรับสูงสุดถึง 4,000 บาทและตัดแต้มจริงเมืองพัทยาให้ความปลอดภัยของผู้คนเป็นที่หนึ่งเพราะทุกคนคือหัวใจของเมืองนี้